ตัวแรกเนี่ยก็ผมว่าแต่งสวยเหมือนกันนะเสียงก็ขึ้นเสียงก็ไม่ธรรมดาครับดูความลั่นของเขาไม่รู้ทำไมชอบรถเก่าๆสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยรถตัวใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยโดนใจอ่ะผมอายุยังน้อยนะครับไม่ใช่ว่าอายุเยอะแล้วยังไม่ถึง30นะแต่ไม่รู้ทำไมหลงรักรถเก่าเลยกันไปซะแล้วเห็นไหม